สบายดีทุกคนมื้อนี้จะมารีวิวโฮงเห็ดหลังไม้ให้เบิ่งเนาะจะเป็นตั้งเสาแล้วก็ขึ้นโค้งเนาะขึ้นโค้งนี่ก็เกือบแล้วประมาณอยู่ 30% ละนี่ล็อกหัวเสาเรียบร้อยทุกตัวทั้งด้านหลังจับสากเรียบร้อยเนาะไม้ที่เอามาเฮ็ดพวกไม้คานหัวเสาเนี่ยจะเป็นไม้ยูคาได้ทุกคนนะไม้ยูคาไม้หรือว่าไม้วิกเนาะขนาดห้องเฮือนตัวนี้จะอยู่ความกว้างจะอยู่4 เมตร4คูณ10.5นี่แหละประมาณนี้10.5มันละถ้าด้านข้างจะยื่นออกไปเบื้องละประมาณเมตรหนึ่งหรือเมตรสาวนี่แหละเพราะว่ายังไม่ได้จับสากและตัดเถอะมีแต่เขากายจะเป็น3 ท่อนไม่จะเป็น3 ท่อนต่อกันสำหรับทรงยาวสำหรับทรงกว้างนี่ช่วงที่กว้างนี่จะต่อกันอยู่ลำกับก็เรียกว่าลำเครื่องเนาะเพราะว่ามันจะตกอยู่ลำหนึ่งจะตกอยู่ประมาณ3 เมตร50ช่วงกว้างตัวนี้ช่วงกว้างนี่จะต่ออยู่ลำเครื่องก็ถือว่าขึ้นโค้งกับเป็นหูเป็นหางแล้วเนาะตัวนี้คิดว่าจะเอาใช้หนึ่งก้อนเสื้อแต่ว่าเบิ่งตามตัวจริงบางทีก็อาจจะเอาก้อนเห็ดง่ายเข้ามานี่ง่ายเข้ามาห้องเฮือนตัวนี้แล้วเขาจะง่ายพวกตัวหนึ่งนี่เข้าไปตัวห้องเฮือนใหญ่พุ่นห้องเฮือนใหญ่ตัวนั้นเพราะว่าในอนาคตเขาจะเห็ดเป็นเตาหนึ่งแบบได้เท่าละ1,000-2,000 ก้อนนะแต่ว่าตัวนี้เขาก็ใส่ตัวนี้ซ้ำๆไปก่อนก็ถือว่ากว้างเติบได้ทุกคนนะถ้าเอาเล็กก็ถือว่าโอ้หมดหลายก็เลยว่าแก้ไขไปก่อนเอาตัวไม้นี้ไม้ยูคานี่ก็ถือว่าแข็งไม้ระดับนี้ถ้าว่าเฮามุงหลังคาบ่ให้มันถึกแดดถึกฝนนี่ก็สิอยู่ได้อยู่ดอกประมาณ 4-5 ปีอยู่ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นทางแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาอัปเดตให้เบิ่งแล้วตัวนี้จะเป็นส่วนเขาจะถ่ายเห็ดเป็นส่วนมันต้นเกี่ยมปลูกมันต้นก็ถือว่าใหญ่เติบโครงเฮือนสำหรับพอเห็ดโครงหลังคาแมนไม้คานแมนไม้ยูคาก็ถือว่าประหยัดอยู่แต่ว่าให้งานไม่ได้จ้างเลยทุกคนเด้อเฮ็ดเองถ้าว่าเฮ็ดแล้วล่ะจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่ามันสิออกมาเป็นแบบใดโชคดีทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาชมคลิปถ้าเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปนี้ได้ทุกคนนะโชคดีบ๊ายบาย